United. Berbatov! It's a flying goal, and it sums up the renaissance for the player. Silver ahead of him, and Milner wide of him. Tevez running at the heart of him, and scoring for City. Lunia, be careful, he's on the yellow card.ผมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อบอุ่นมากเลยนะฮะตอนนี้ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ค่ะ อดิศร พึ่งยานะฮะ ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศของ Sport Expo ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของการเสวนาในวันนี้ด้วยนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่แจ็คกี้นะคะคุณอดิศร พึ่งยาและดิฉันจิตจัญญาเพิ่มพัฒน์นะคะวันนี้เราทั้งสองคนนั้นได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ในเรื่องของผู้ดำเนินรายการนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของคนที่จะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องของการจัดการฟุตบอลเนี่ยเป็นมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะฮะก็คือหัวข้อเวทีเสวนาพิเศษวันนี้นะถือว่าเป็นหัวข้อที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อวงการโดยเฉพาะยิ่งฟุตบอลนะครับฟุตบอลอาชีพของบ้านเรานะฮะก็ในชื่อหัวข้อการบริหารจัดการฟุตบอลวิสัยทัศน์จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะโดย TSEC นะครับ Distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon and welcome you again to the Sport Expo. And today, Kun Adison Punya and I'm Jitanya Permpatra. We are both delighted to be the moderator through the seminar of Managing Football Vision League Premier League by TSEC or Thailand Convention and Exhibition Bureau. เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราคงที่จะได้พูดคุยกันในหัวข้อต่างๆนะคะก็บอกท่านผู้มีเกียรติไว้ก่อนว่าถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะในเรื่องของสโมสรฟุตบอลรวมไปถึงในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะคะ First of all, we would like to introduce the very important guest for today. The first one, he's the former chairman of English Premier League, Sir David Richards.ท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะท่าน Sir David Gerald Richards นะคะซึ่งเป็นอดีตประธานพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาร่วมเสวนาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ Mr. Michael James Blood ค่ะทนายความของบริษัท Brabners LLP นะคะซึ่งเป็นบริษัทกฎหมายชื่อดังของโลกแล้วยังเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษและก็ Premier League ด้วยนะคะ Next I would like to invite Mr. Michael James Blood, the corporate lawyer of Brabners LLP, a world-renowned law firm working for FA and English Premier League. Welcome.And the next one, may I invite General Richards Ian Hepburn Andrews, consultant of the FA and the Premier League on match fixing, betting and third-party ownership. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะท่านนายพลจันทวาริชาร์ดเอียนแฮปเปนส์แอนดรูค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะคะรวมลีกอังกฤษด้านการป้องกันและปราบปรามการล้มบอลการพนันเขาเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลของบุคคล3ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านค่ะ So good afternoon all of you. May I introduce the topic for this afternoon? We have got 3 topics very important to that management the league. First of all, first topic is managing football visions of English. Sorry about that. No. The first topic is football league management.How to set up a league and deal with the FA and clubs and the broadcasting and the last one is the financial fair play. It's a new one and อันแรกนี่คือเรื่องของการบริหารจัดการฟุตบอลลีกนะฮะส่วนที่2จะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญการร่างรัฐธรรมนูญกฎข้อบังคับนะฮะ The second topic is all about the league rules governance and discipline and the third oneสุดท้ายนะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามพวกล้มบอลแล้วก็เรื่องของการเป็นเจ้าของฟุตบอลนะฮะสโมสรฟุตบอลโดยบุคคลที่3 The third one is integrity in sport, prevention of match fixing, betting and third party ownership. Let me start with the first topic. ค่ะ
ท่านทั้ง3ที่เราเรียนเชิญมาในวันนี้นะคะก็จะพูดคุยกับเรานะคะใน3หัวข้อหลักสำคัญค่ะหัวข้อแรกนะคะก็เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการฟุตบอลลีกนะคะเมื่อสักครู่ที่คุณอดิศรบอกไปแล้วนะคะวิธีการบริหารจัดการลีกฟุตบอลอาชีพให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันกับสมาคมฟุตบอลแล้วก็สโมสรรวมถึงการรับมือกับกฎ Financial Fair Play ซึ่งตรงนี้เนี่ยฟีฟ่าให้ความสำคัญนะคะแล้วก็จากอังกฤษเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความมีประสบการณ์นะคะแล้วก็มีเรื่องราวตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะรวมไปถึงการจัดการลิขสิทธิ์การถ่ายทอดแล้วก็การพัฒนาลีกให้กลายเป็นสินค้าแบรนด์ระดับโลกด้วยน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะอีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็วิธีการปกครองลีกแล้วก็สโมสรการร่างธรรมนูญและกฎข้อบังคับของลีกแล้วก็สโมสรนะคะรวมไปถึงบูรณภาพของการกีฬาเรื่องสำคัญค่ะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือวิธีการปราบปรามการล้มบอลการเข้าเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลของบุคคลที่3นะคะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยวันนี้ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ความเป็นไปได้จะมากน้อยขนาดไหนนะคะวันนี้เราคงได้พูดคุยกันกับทั้ง3ท่านค่ะ Yes, the first topic is going to about Sir David. We would like to know how about the football league management. It's a set up the league and deal with the FA, anything like broadcasting, and the new one is a financial fair play. Okay. Good afternoon. First of all, we'd like to show you what it really is all about. Right.เดี๋ยวรบกวนกลับไปสไลด์แรกนิดนึงนะคะให้ดูรูปหล่อๆกันหน่อย เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะฮะเป็นวิดีโอ I need you to understand how football actually works. And the FA in every country is the governing body of football. Right. And it's responsibleปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะคะเพราะเอิญว่าทางท่านเซอร์เดวิดริชาร์ดท่านเตรียมในส่วนของวิดีทัศน์มาให้ชมกันด้วยนะคะคือต้องอธิบายนิดนึงว่าท่านเซอร์เดวิดริชาร์ดนี่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือเมื่อก่อนฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันชื่อดิวิชั่น1ดิวิชั่น2 3 4นะฮะแล้วในปี 1992เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างจากดิวิชั่น1ก็เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกท่านเซอร์เดวิดริชาร์ดก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการผู้ก่อตั้งนะตั้งแต่ปี 1992 ต้นมานะจนถึงปีนี้ก็21 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านเซอร์ก็จะอธิบายโครงสร้างต่างๆนะฮะโอเค
Yes, and it's great, very emotional, very sentimental, each of a very remarkable moment from the start of the league, the opening season from the October until the end of the league. So, go on. Keep going, Saudab. Right. If you understand that football has a definite structure, and the structure of football is the FA, no matter which country it's in, the FA is the governing body of the game. Right. And it's broken into different pieces. In England, we have the Premier League, the Football League. Right. That is broken into what we call the professional game. There is 92 professional clubs, and it's governed by the Professional Game Board. 20 clubs from the Premier League and 72 clubs from the Football League. And on the other side of the business, you have the national game, which has a board of directors, and that governs 44,000 amateur clubs. But at all times, the FA is the governing body. It is the regulator, it writes the rules, it does the governance, and it does the discipline. But it discharges a certain amount of work to the national game, for the national game, and a certain amount for the professional game. Now, within Europe, the professional game has grown and grown and grown till it's become a huge business. Right. It's sport, but it's a huge business. So we've spent time building a brand, and the Premier League is the brand, but it is always governed by the FA. But it's allowed to do certain things as a league on its own. It's allowed to do broadcasting, sponsorship, commercial, corporate, but it's all within regulatory powers. The national game is slightly similar in that it gets the money from the FA to run the national game. Now, the Premier League contributes its own money to its own leagues, but the FA have the national team, the FA Cup and the Charity Shield, and that gives them enough money to pay the national game, Right. all the money to develop the game from the grassroots right up through the system to the professional game. But it's all about building a brand. แผนภาพนะฮะ Thank you very much นี่คือแผนภาพโครงสร้างนะถ้าจดไว้ก็ดีนะเพราะค่อนข้างจะสำคัญมากนะ3 ส่วนด้วยกันนะฮะซ้ายสุดอาชีพซ้ายสุดนี่คือฟุตบอลอาชีพนะเริ่มจากลีกสูงสุดคือพรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกก็คือดิวิชั่นเดอะแชมเปี้ยนชิพลีก1ลีก2อันนี้ในอังกฤษนะฮะทั้งหมด4ดิวิชั่นนะฮะพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดเดอะแชมเปี้ยนชิพลีก1ลีก2นะเป็นฟุตบอลลีกแล้วก็บริหารงานโดยเนี่ยฮะเป็น Professional Game Board คือบอร์ดคณะกรรมการนะฮะนี่มี20สโมสรจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็72ก็คือ3ดิวิชั่นนะฮะทั้งหมด92สโมสรนะฮะโดยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะแยกออกมาต่างหากสรุปว่าพรีเมียร์ลีกแยกออกมาทำสิทธิประโยชน์เฉพาะ20ทีมนะฮะกลางครับ FA Council ก็คือเรื่องขององค์กรก็คือตัวสมาคมฟุตบอลอังกฤษหน้าที่หลักๆข้างล่างนะฮะไล่มาเยอะแยะไปหมดเลยก็มีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะฮะเป็นสมาคมฟุตบอลท้องถิ่นทั่วประเทศก็จะต้องขึ้นกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษที่เดียวนะฮะแล้วก็ดูแลสาระสำคัญที่สุดคือกฎระเบียบกติกามารยาททุกอย่างในการแข่งขันนะฮะจะต้องขึ้นตรงกับสมาคมกฎกติกาฟุตบอลมารยาทวินัยต่างๆนะฮะเรื่องการเงินเรื่องของเกมทีมชาตินะครับแล้วก็มีเรื่องฟุตบอลหญิงมีการสร้างผู้ตัดสินก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ขวาสุดขอไปครับซ้ายสุดเท่ากับซ้ายสุดของผมนะฮะหรือขวาสุดของแขกผู้มีเกียรติ National Game นี่คือลีกแห่งชาติคือเป็นลีกเกี่ยวกับสมัครเล่นทั้งหมดนะฮะฟุตบอลสมัครเล่นทั้งหมดแล้วก็มีคณะกรรมการบริหารแยกต่างหาก
44,000นี่เป็นสโมสรฟุตบอลสมัครเล่นมากกว่า 44,000ทั่วอังกฤษนะฮะก็อาจจะมีทีมท้องถิ่นทีมตำบลทีมอำเภอทีมจังหวัดอะไรเขาก็แข่งลีกกันวันอาทิตย์วันเสาร์แข่งกันทับซ้อนกับพรีเมียร์ลีกที่เขาแข่งกันนะเพียงแต่ว่าก็อาจจะแบ่งเวลาเท่านั้นเองอันซ้ายสุดนะฮะหรือขวามือของทุกท่านเนี่ยสมาคมฟุตบอลอังกฤษจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบเรื่องงบประมาณทั้งหมดซึ่งเงินของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นได้มาจากสปอนเซอร์ของส่วนตัวนะฮะสมาคมฟุตบอลอังกฤษจะไม่ยุ่งกับพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกจะมีสิทธิประโยชน์ของตัวเองนะแต่พรีเมียร์ลีกก็จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์อะไรกับสมาคมก็นำเงินไปใช้พัฒนาตั้งแต่ระดับรากหญ้าขึ้นมานะสมัครเล่นขึ้นมาแล้วดูแลผู้ตัดสินนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมชาติทุกชุดนะฮะนั่นก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆที่ทางเซอร์เดวิดได้บอกเอาไว้นะฮะแล้วเป็นท็อปิกแรกนะฮะท็อปิกที่2จะมีสาระคร่าวๆสรุปให้ได้ฟังกันเดี๋ยวในช่วงต้นเนี่ยจะเป็นการให้ภาพรวมในท็อปิกแต่ละท็อปิกนะคะที่ทางทั้ง3ท่านนะคะก็คือผู้บรรยายทั้ง3ท่านเนี่ยผู้ร่วมเสวนาทั้ง3ท่านได้เตรียมมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราคงพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละหัวข้อกันนะคะในหัวข้อที่2เนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการร่างธรรมนูญแล้วก็กฎข้อบังคับของลีกแล้วก็สโมสรนะคะ Next I would like to skip to Mr. Michael James Blood about the leagues and club rules, the governance and the discipline. It just give us the general image of this kind of topics first, and then we will go in details, more details about this. Good afternoon. I'm a lawyer, so quite a lot of what I talk about is not very interesting. So bear with me, and I'll try and make it as interesting as possible. For that, I've been involved in sport for 13 years. You might recognise two people on that picture. A very young-looking Mike Blood at the back, and a certain Mr. Beckham in the middle there. He hasn't changed at all from 2002. Now, moving on. อันแรกขอสไลด์แรกค่ะเดี๋ยว Gonna go backwards. I don't want to go backwards, I want to go forwards. So, the structure of the league and governance. Lawyers are important because how the league is set up, the rules that exist, the constitution of the clubs and the agreement between the clubs and the FA sets the principles. And if all of the players, the referees and the clubs follow those principles, then each of the clubs, each of the leagues can make money. And setting the governance, setting the rules is all about creating stability, fairness, openness, but with a view to controlling your own league and making money from it. And sponsors, television companies and supporters will trust that the league is in the right place and is worth following. Now, the way in which it's set up and all the rules are very much for detail, and I don't think here is the time for detail, but it's getting them all right, in the right order, and having a proper rule book that everybody follows. And then you can stop the government from interfering, you control your own league, and you make money from it from the sponsors. And that's the key to having a sort of a strong set of documents and a strong set of governance. งั้นเดี๋ยวคร่าวๆแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่แจ็คกี้เสริมนะคะก็คือว่าในเรื่องของการเซตอัพในตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการทำงานร่วมกันนะคะระหว่างสโมสรต่างๆกับสมาคมฟุตบอลที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเข้ามาคุยปรึกษาหารือกันนะคะแล้วก็ตั้งกฎหรือว่า discipline เอาไว้นะคะคือตั้ง principle เอาไว้ในระดับหนึ่งว่าวิธีการดำเนินการกฎข้อบังคับต่างๆจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ให้แต่ละสโมสรเนี่ย
เดินตามกฎระเบียบต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าแต่ละสโมสรเองเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของตัวเองแต่มีหลักสำคัญก็คือว่าการจัดการสิทธิประโยชน์ของแต่ละสโมสรเองเนี่ยในเชิงของพาณิชย์แล้วเนี่ยจะต้องมีความโปร่งใสนะคะในเรื่องของเอกสารสามารถตรวจสอบได้เขาเน้นย้ำถึงเรื่องของ fairness openness ก็คือว่าการที่เป็นความสามารถที่จะเปิดเผยแล้วก็โปร่งใสสามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณไมค์ก็เลยเน้นย้ำว่าระบบการจัดการที่สำคัญก็คือว่าใช้ในเรื่องของเอกสารเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวควบคุมนะคะในเรื่องของการตรวจสอบสำหรับการดำเนินงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะคือทางหมายเนี่ยนะฮะเขาจะมีหลักการสูงไว้อยู่แล้วแล้วตั้งเกณฑ์ทุกอย่างนะฮะดังที่เขาได้มีสไลด์โชว์ให้เห็นเป็นกราฟิกข้างบนเนี่ยนะฮะมีกฎเกณฑ์สมาคมตั้งกฎเกณฑ์ทุกสโมสรต้องทำตามง่ายๆเลยนะหลักการต้องเคารพในกฎและกติกาที่เขาลีกเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่คุณจิตยาบอกเรื่องของเอกสารก็สำคัญเขาไม่สามารถจะมาพูดรายละเอียดมันเยอะในแง่กฎหมายเนี่ยมันเยอะมันคงจะพูดบนนี้ไม่ได้แต่เอาหลักการคร่าวๆเนี่ยมันจะประมาณนี้นะฮะพอตั้งลีกก็มีกฎเกณฑ์มีกฎกติกานะครับทุกคนต้องทำตามนะง่ายๆเลยเพราะนั้นส่วนเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องไปคุยกันนะไม่ใช่บนเวทีนี้เดี๋ยวมันจะเยอะเพราะมันไม่น่าสนใจนะฮะแต่ประมาณนี้นะฮะอย่างที่คุณจิตยาและผมได้พูดเอาไว้ค่ะ It's already translated anything more Sorry I already translated to all the audience yeah go on So, as a good document that summarizes where the league and the club should get to is the chairman's charter, and this is, as it says up there, it's a contract between all of the chairmen of the clubs to act, as it says there, between each other with utmost good faith and honesty. Second one, to maintain the rule book that they all follow. The third one is to adopt professional, fair and objective disciplinary procedures. So you must have the rules in place so that people know when they're in breach. You must have sanctions that are written down, and then you must have a separate and independent disciplinary body that, as an arbitration or a tribunal, that looks at the facts, investigates and decides whether there's been a breach and what sanctions follow. And you also need an appeal process, somewhere to go on from there. And then everybody knows the rules, the sanctions and the process that will follow. And the bottom one is very much the General's important topic, which is monitoring in compliance with the rules. It's all very well having a rule book, but if everybody ignores it and no sanctions are ever taken, then it's ignored and there's no point in having it. So the General will talk about how to police and sanction and have reporting standards to make sure that the rules are followed and properly followed and the proper sanctions and strict sanctions are taken. โอ้นี่ชัดเจนเลยตรงนี้นะประธานสโมสรทุกสโมสรต้องเซ็นสัญญานะฮะเซ็นสัญญาในการที่จะทำตามกฎกติกามารยาทที่ได้ร่างเอาไว้ทุกข้อแล้วนะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าแต่ละสโมสรต้องมีฝ่ายกฎหมายนะฮะเพื่อที่จะมาตรวจสัญญานี้คือจริงๆกฎกติกาที่เขาร่างขึ้นมาเนี่ยเป็นข้อดีหมดทำอะไรบ้างนะฮะเรื่องการผิดมารยาทผิดกฎกติกาแล้วก็ต้องโดนลงโทษพอโดนลงโทษแล้วก็ต้องอุทธรณ์มันขั้นตอนมันเป็นแบบนี้หมดสามารถอุทธรณ์ได้แล้วหลังจากนั้นคณะกรรมการพิจารณาก็จะพิจารณาเรื่องวินัยเรื่องอะไรต่างเรื่องกฎกติกาเขาจะมีบอร์ดแยกพิเศษเป็นองค์กรอิสระนะฮะที่จะพิจารณาเรื่องวินัยมารยาทของไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลเรื่องของสโมสรเรื่องของโค้ชอะไรต่างๆรวมอยู่ในนี้หมดเพราะเนี่ยประธานสโมสรต้
ต้องรับรู้ด้วยนะต้องเซ็นสัญญาร่วมกัน ปัจจัยสำคัญก็คือว่ามีคอมมิชเมนต์กันสำหรับแต่ละสโมสรที่จะร่วมในพรีเมียร์ลีกนะคะก็คือว่าเขาเรียกว่า Chairman's Charter ก็คือว่าเป็นการลงนามเหมือนกับเซ็นสัญญานั่นแหละนะคะปฏิบัติตามกฎที่จะต้องยอมรับแล้วทุกสโมสรใช้แบบเดียวกันนะคะคือถ้าเกิดว่าอ่านตามนี้มันจะค่อนข้างดูเป็นนามธรรมหน่อยนึงแต่ว่าในรายละเอียดเช่นในเรื่องของการที่จะทำให้การบริหารงานสโมสรเนี่ยเป็นไปตามหลักการนะคะมีในเรื่องของความยุติธรรมความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยคือดูเป็นนามธรรมหน่อยแต่ว่าในรายละเอียดที่จะออกมาเป็นกฎกติกาซึ่งเมื่อสักครู่เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนมีแฮนด์บุ๊กอยู่ทุกคนรู้ว่ากฎกติกาของที่เขาเขียนไว้มีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะเป็นเล่มๆเลยแต่ว่าในส่วนของประธานสโมสรเนี่ยต้องยอมรับหลักการว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกกฎที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดแบบนี้แหละแนวคิดสำคัญ4ข้อนี้แหละที่จะทำให้ในเรื่องของทุกสโมสรเนี่ยสามารถบริหารงานภายใต้กรอบเดียวกันได้คือทำเหมือนกันถือว่าอยู่ในโลกเดียวกันในโลกของฟุตบอลเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎกติกาต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยทุกคนต้องทำตามเพราะรับรู้แล้วนะฮะลงนามแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพอสมาคมบอกลงโทษทางนี้แล้วไม่ยอมรับมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะเขามีกฎมีขั้นตอนแล้วเขาก็มีคณะกรรมการแยกต่างหากที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะอย่างที่คุณไมเคิลได้บอกเอาไว้และที่สำคัญสุดท้ายคือข้างๆคุณจิตชาจะเป็นคนมอนิเตอร์เป็นคนที่ดูแลเรื่องกฎทั้งหมดนะคะต้องโยงเข้าเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็คนที่เป็นผู้คุมกฎแล้วกันเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะนั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะคะก็จะดูแลนะคะท่านนายพล Richard Ian Heaven Andrews นะคะซึ่งท่านก็จะดูในเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามการล้มบอลการเข้าเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลของบุคคลที่3แล้วก็การป้องกันในเรื่องของการfix ผลการแข่งขันทั้งหลายนะคะ So now we come to you General Richards about the integrity in sport prevention and of match fixing betting and the third party ownership because ladies and gentlemen, firstly I'd like to say that the purpose of sport is the mental, physical and moral well-being of our children. When we move sport into the professional sphere, there becomes an economic imperative, and that economic imperative often encourages people to take shortcuts. All of our statistical evaluation will tell you that once sport becomes corrupted, the revenues generated from that sport diminish, both in terms of audience attendance, production, television rights, and there is an economic imperative in a professional football league to ensure that corruption is kept to an absolute minimum. And the way to do that and to achieve that is firstly ensure that your rules of governance not only describe those activities that are prohibited, but enable players, officials and management a reporting chain so that they can inform when they've been approached, when they've been blackmailed, when they've been encouraged to cheat. And those rules must be properly policed and properly investigated and most importantly, properly disciplined. Any sport has a duty to protect itself, and if it's not prepared to enforce its rules and regulations, ultimately that sport will fail. And if you want a good example, look at cycling, where the drug abuse in cycling was permitted, allowed, and a blind eye turned to it. What it did was completely ruin that sport, the second most popular sport in Germany, and the Tour de France isn't televised there because of the drug abuse. In particular, I was asked to comment on referees. In a professional sporting body, there is a requirement for a professional standard and status within the referee. And that can only be achieved by proper training, proper payment, proper assessment, and continuous evaluation. And for a country such as Thailand, I would strongly recommend that external referees are brought over and external training mechanisms are brought over
and a continuous form of monitoring, because without it, the referee will decide the ultimate status of the conduct of that sport day by day. So they have to be properly trained, they have to be properly remunerated, and they have to be free of temptation from outside forces. โอ้โหน่าสนใจมาก thank you so much ในส่วนของท่านในพลริชเชสนะคะพูดไว้ในหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือว่าในเรื่องของการที่จะเรื่องของการป้องกันปราบปรามการล้มบอลเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือว่าเขาบอกว่าให้มองย้อนกลับไปที่หลักคิดสำคัญของการกีฬาสำหรับคนทั่วโลกหรือว่าการกีฬาที่มันถือกำเนิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไปเพื่อพัฒนาสุขภาพศักยภาพที่ดีของคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปกฎกติกาแล้วก็ความสนุกสนานในเรื่องของการแข่งขันมันเพิ่มขึ้นแน่นอนวันหนึ่งมันมีกีฬาชนิดหนึ่งเนี่ยที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่สนใจของคนทั้งโลกอย่างเช่นฟุตบอลจากนั้นมามันก็ทำให้เกิดเม็ดเงินมหาศาลในเชิงของธุรกิจขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีของเรื่องราวของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนหลายๆครั้งเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการช่อฉนในเรื่องของการที่ทำไม่ถูกต้องทุจริตตามมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่กลับมามองคติของกีฬาเนี่ยทำให้ทางด้าน FA เองนะคะหรือว่าคณะกรรมการที่ดูแลทางด้านนี้เองแล้วเนี่ยมองไปถึงในเรื่องของการตั้งกฎกติกาต่างๆขึ้นมาการตั้งกฎกติกาต่างๆเนี่ยก็เป็นเพื่อที่จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ความโปร่งใสที่สุดนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการไม่เฉพาะแต่ในเรื่องของการแข่งขันอย่างเดียวเท่านั้นในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการหาสิทธิประโยชน์แต่ว่าต้องไม่ลืมคติสำคัญของฟุตบอลนั่นคือการกีฬาเพื่อการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีภาพที่ดีของคนนั่นเองนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือว่าการปรับกฎกติกาหลังจากนี้เราจะได้ยินว่ามีเหตุการณ์หรือว่ามีในเรื่องของคดีต่างๆกรณีต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบล็กเมย์การล้มบอลการที่ในเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องต่างๆเหล่านี้เองแล้วเนี่ยก็ทำให้การมองในเรื่องของการปรับใช้กฎกติกาแล้วก็บทลงโทษต่างๆเนี่ยเขามองในจุดที่บอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีการประเมินกรณีเป็นกรณีไปตรวจสอบแล้วก็เรียกว่า investigate อย่างเป็นธรรมนะคะแล้วพิจารณาบทลงโทษอย่างเหมาะสมที่สุดไม่ใช่ว่าดูด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลักหรือว่ามองกันเฉพาะตามตัวหนังสือเท่านั้นทุกแต่ละกรณีแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎกติกาต่างๆที่นำมาใช้ก็จำเป็นเองที่จะต้องมีการตรวจสอบการพิจารณาปรับนำมาใช้อย่างเหมาะสมที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นหลักแล้วก็หัวใจสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เขาเน้นย้ำก็คือในเรื่องของ referee ก็คือเรื่องของกรรมการเขาบอกว่ากรรมการนี้เนื่องจากว่าลีกเนี่ยเป็นลีกที่เป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา require ในเรื่องของมาตรฐานระดับอาชีพเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องของผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเนี่ยต้องมีความเหมาะสมในหลายๆด้านตั้งแต่เรื่องของการเทรนนิ่งก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนที่เหมาะสมนะคะสวัสดิการต่างๆเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ตัดสินต่างๆเนี่ยต้องไปรับผลประโยชน์จากที่อื่นแล้วเขาก็เน้นย้ำว่าสำหรับประเทศไทยเองแล้วเนี่ยซึ่งลีกกำลังพัฒนาเขามองในเรื่องของผู้ตัดสินเช่นเดียวกันนะคะว่าผู้ตัดสินของประเทศไทยเนี่ยถ้าจะทำให้มีมาตรฐานก็ต้องมองว่าในเรื่องของการฝึกอบรมต้องจัดการอย่างเป็นระบบอย่าให้ไม่มีการฝึกอบรมนอกระบบเกิดขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะพิจารณาในเรื่องของค่าตอบแทนที่เหมาะสมแล้วก็สวัสดิการที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้ผู้ตัดสินทุกคนเนี่ยปลอดจากแรงจูงใจหรือว่าแรงยั่วยุจากภายนอกที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการพนันเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้มบอลเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟิกซ์ผลการแข่งขันอันนี้เป็นหัวใจที่เขาที่คุณริชันแนะนำเรานะคะครับเพราะเมื่อก่อนนั้นผู้ตัดสินเป็นไม่ได้เป็นอาชีพผู้ตัดสินจะเป็นเหมือนทำงานล่วงเวลาอาจจะเป็นครูเป็นทนายความเป็นวิศวกรแล้วก็มาฝึกอบรมผ่านการอบรมแล้วเป็นผู้ตัดสินเท่ากับทำงาน2อย่างนะฮะแต่ว่าพอฟุตบอลมันเป็นธุรกิจเข้มข้นมีเม็ดเงินมหาศาลแบบนี้ผู้ตัดสินต้องเป็นอาชีพผู้ตัดสินเลยนะฮะจะเป็นอาชีพใดอาชีพหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาต้อง
จะเป็นต้องการ ใช่ แล้วก็ ค่ะ พูดกันเยอะนะ ก็คือเน้นย้ำว่าสำหรับตัวเขาเองมองประเทศไทยแล้วเนี่ยในเรื่องของการปราบปรามการล้มบอลหรือว่าในเรื่องของการฟิกซ์ผลต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยในเรื่องของผู้ตัดสินเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องโฟกัสเป็นอันดับแรกๆเลยค่ะ ครับเพราะเท่าที่บ้านเรานะฮะแล้วก็ประเทศในแถบอาเซียนก็ผู้ตัดสินก็ยังมีอาชีพอื่นอยู่ด้วยนะฮะยังไม่ได้เป็นผู้ตัดสินซะทีเดียวแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะดีขึ้นนะค่อยๆปรับนะฮะนั่นคือภาพกว้างๆนะฮะของทั้ง3ท็อปิก ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาในเรื่องของรายละเอียดแล้วกันนะคะ Now back to Sir David the important factor which English Premier League become the most revenue generating leagues in the world because now we know that you are concerning with some and big amount of money because of the branding of Premier League. What is the important factors of that? Well, first of all, a lot of it has got to be contributed to the heritage of the game because we've been going 150 years, so we deserve to be the best. But some 22 years ago, the league was split into two different parts, the Premier League, and the idea was to build the best league in the world. And if you look at the Thai Premier League and Siam Sports, they're in a position where we were a few years ago. We'd got Sky, we'd got the Premier League, but we wanted to build the best. So the first thing we did is we talked to the clubs about getting the best players in the world, which the clubs went out and did. So we started to get the very best players. We had very, very good grounds because they were hundreds of years old. We refurbished all the grounds. We made it very possible for families and children to come. We got rid of hooliganism and we started to build the Premier League brand. But then we went round the world promoting the Premier League. And we went into 211 different countries for them to buy the Premier League brand. And when we started with a few countries taking our product, and it got better and better and better because we physically made the game better. So we finished up with 211 countries and over 4 billion people watching every game on television. So it's about building a side, building a stadium, making it comfortable, making it accessible, making it safe. And especially football now is a family thing. You need to entertain. So by having good footballers you can entertain people and then people will come to your grounds. But then you've got to give them the facilities in the ground. And in doing that, it takes me now to Siam Sport and the Thai League because you say it's brave that Siam Sport and the Thai Premier League and FA have tied up together to start to build a television brand and a football brand. And to be quite honest, over the next sort of 3 to 5 years, Thai football and Siam Sport could be a world entity. I mean, you smile, but it's true. It's what you put into it. It's what you put into the production. It's what you put onto the field. It's how good the stadiums are. And I've been around your places and seen how the thing is growing. The way you play, the excitement, the number of shirts you sell. It's all leading up to becoming a major brand. And we're going to take that brand now with Siam Sport into Asia. We're starting with Asia. Thailand have got it. Siam Sport will produce all the games, 360 odd games.
But then we'll take all them games into Asia, and all of a sudden you will have an Asian content, and then you'll be ready to go into Europe and the rest of the world. สกิลมาชินดี้ถือโอ้ค่อนข้างชัดนะฮะจริงๆมันเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นคุณจิตรยาถามว่าทำไมถึงทำให้พรีเมียร์ลีกโด่งดังไปทั่วโลกคนดูมากแล้วเป็นแบรนด์เป็นโปรดักที่ทุกชาติทุกภาษาต้องซื้อฟุตบอลอังกฤษไปดู แน่นอนสมาคมฟุตบอลอังกฤษปีนี้ครบ150 ปี น่าจะในวันที่ 26 ตุลานะฮะจะครบ150 ปี ก็มันนานแล้วไงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วไอเดียของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อ 22 ปีที่แล้วตั้งแต่ปี 1992 นะฮะคือสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็เล็งเห็นนะว่าจะต้องยกระดับลีกให้เป็นลีกที่ดีที่สุดการเป็นลีกที่ดีที่สุดจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิประโยชน์อย่างเดียวนะฮะมันเริ่มจากในสนามเขาบอกมันเริ่มต้นจากนั้นเลยในสนามฟุตบอลหนึ่งก็ทำสนามฟุตบอลให้มันเป็นสถานที่ที่คนนะทุกระดับใช่ไหมอยากมีส่วนร่วมพ่อแม่ลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงผู้ชายนะครับคนสูงวัยนั้นสภาพสนามเนี่ยต้องจัดสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ฟาซิลิตี้ให้มันให้มีความสมบูรณ์พร้อมที่คนเขาอยากจะเหมือนเราไปดูหนังนะฮะแต่นี่คือดูฟุตบอลนะทุกเพศทุกวัยมันเริ่มจากนั้นก่อนทำให้มันดีก่อนรวมไปถึงเรื่องของการคมนาคมขนส่งทั้งหลายด้วยเมื่อไปถึงสนามแล้วมีความปลอดภัยเขาพูดถึงเรื่องของ safety กันมาด้วยนะคะเรื่องของความปลอดภัยทีนี้เนี่ยไอเดียสำคัญก็คือว่านอกเหนือจากที่จะสร้างความนิยมให้กับคนในประเทศให้มันเป็นกิจกรรมซึ่งทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยนะคะเหมือนทุกอาทิตย์สมัยก่อนเราอาจจะต้องไปเข้าวัดกลับไปบ้านหาพ่อแม่ตอนนี้เนี่ยสำหรับคนอังกฤษก็คือทุกอาทิตย์ฉันต้องไปดูบอลอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนนะคะมีส่วนร่วมทั้งหมดก็ไปดูฟุตบอลไปเจอนักฟุตบอลที่เราชอบไปเชียร์ทีมของเราไปอยู่ในสนามที่มีความสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์ผมหมายถึงว่ามีที่นั่งพร้อมนะฮะมีที่ของเด็กที่ผู้ใหญ่พ่อแม่ลูกนะฮะมีอัศจรรย์ทุกส่วนแล้วก็ปลอดภัยเขาเน้นคำนี้ด้วยปลอดภัยนะฮะเพราะนั้นมันก็เลยจะทำให้บรรยากาศในการแข่งขันเนี่ยมันสนุกมันเอนเตอร์เทนนะมันทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็เขาได้บอกนะสโมสรฟุตบอลอังกฤษได้บอกสโมสรทุกสโมสรนะว่าเฮ้ยพวกคุณต้องทำแบบนี้นะหนึ่งคุณต้องไปซื้อสตาร์ดังซึ่งยุคแรกๆเนี่ยนะอย่างฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเดนิสเบิร์กแคมป์เอริกคันโทนาอะไรพวกนี้เข้ามาคนก็จะไปดูพวกนี้แล้วก็จะทำให้บรรยากาศมันคึกคักแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะก็คือกติก็คือว่าทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกคือต้องทำตัวเองก่อนทำตัวคุณเองก่อนได้ best player มาก็คือมีผู้เล่นที่ดีที่สุดมีการแข่งขันสนุกสุดมันมีสนามที่ดีที่สุดคือทุกอย่างมันที่สุดหมดอ่ะแล้วทุกอย่างมันก็จากที่สุดมากองรวมกันเองคือหลักคิดง่ายใช่เพราะว่าสมาคมก็เป็นคนที่แนะนำไอเดียนี้แต่ว่าตัวสโมสรนะคุณต้องทำตัวเองคุณให้คือถ้าจะพูดตรงกับว่าณวันนี้บ้านเราสภาพสนามอย่าว่าแต่อัศจรรย์แล้วตัวพื้นหญ้าเนี่ยไปหรือเปล่าสนามเรียบไหมหรืออะไรต่างระบายน้ำดีไหมอะไรพวกนี้ที่นั่งดีไหมทางเข้าอะไรต่างเนี่ยมันต้องเริ่มที่ตัวสโมสรเองนะก่อนที่จะค่อยๆพัฒนาคือทุกสโมสรถ้าเป็นเหมือนกันแบบนี้หมดมันก็จะไปพร้อมกันมันจะโตไปพร้อมกันใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หลังจากที่จัดระเบียบภายในได้ดีแล้วนะคะก็เริ่มเดินทางออกโปรโมทไปยังประเทศต่างๆนะคะแล้วก็พอออกโปรโมทไปแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ซื้อลิขสิทธิ์เนาะมีประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นจำนวนเป็น100ประเทศนะคะ211แล้วก็มีคนดูต่อครั้งเนี่ยประมาณเกิน 4,000 ล้านคนทั่วโลกนะคะต่อสัปดาห์นะฮะต่อทุกเสาร์อะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ตามมานี่คือคำตอบที่ท่านที่เซอร์เดนิสให้เรานะคะก็เลยพูดถึงฟุตบอลไทยนิดนึงนะฮะแล้วท่านอาจจะรู้จักสยามสปอร์ตสมาคมฟุตบอลแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกก็คาดหวังว่า3องค์กรนี้จะมีส่วนช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆเขาบอกอีก5 ปีนะเขาบอกให้อีก5 ปีน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะฮะภายใต้การทำงานของ3ส่วนเนี่ย So you mentioned that we could do that within 5 years. What is the first step we should do? We should start now. You've actually taken the first step because for the first time the FA and Siam Sport went out
to a real tender document for the televising of all the Premiership games. Yeah. And Siam are going to produce those games. The Thai League now has got a television contract. Yeah. And it will start to generate a lot more interest because Siam are very much into how do we make it better, how can we televise it, how can we get young people interested in it. So you've taken a major step. I said that we'd started 22 years ago. You're probably now only about 5 years behind us. You're not 22 years, you're about 5 years. Because you've got the advantage, Siam now are going to put 8-10 cameras into grounds, you're going to have high definition. So you're really on your way now. We've got to now get the Thai footballers to play better and better referees. We will do that because the amount of money that we've got for the new project will allow us to let clubs develop. Thank you. And also, Dave, to play better football, but to become stars as well. The league needs icons, needs young Thai players who are great, and international players that play. The league, the Premier League, when it started, was Beckham, Bergkamp, Zola, Cantona, global stars that just launched the Premier League. You need those characters, those icons, and those players. So we already got Robbie Fowler. Robbie Fowler. But we need the television guys to put a bit more money in before we can get those foreign players. So that will be problem indeed. ค่ะก็จริงๆแล้วก็ผมก็ถามกลับไปว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเมนชั่นว่าใน5 ปีเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นมาเป็นสร้างมูลค่าได้แบบนั้นเช่นเดียวกับพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วเราควรต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกซึ่งท่านก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาผู้มาดูแลลิขสิทธิ์นะคะสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการถ่ายทอดสดของฟุตบอลเนี่ยประเทศไทยก็ทำแล้วนะคะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันลีกก็ทำแล้วนะทีนี้เนี่ยจริงๆไปแล้วขั้นแรกก็ผ่านไปแล้วเขาบอกผ่านแล้วตอนนี้ทำแล้วกำลังทำอยู่ก็ให้พัฒนาต่อไปแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าคุณไมค์ก็เสริมขึ้นมาว่าจริงๆแล้วมันต้องมีไอคอนมันต้องมีสตาร์ในการที่จะดึงดูดเพื่อที่จะสร้างให้คนเนี่ยมาสนใจแล้วก็สร้างให้ฟุตบอลได้เป็นกีฬาที่เป็นอันดับหนึ่งจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้คืออย่างอังกฤษเนี่ยช่วงที่เป็นพรีเมียร์ลีกปีแรก1992อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือมีทั้งเบิร์กแคมป์คันโดน่าโซล่าสตาร์ดังซึ่งเป็นระดับทีมชาติของยุโรประดับโลกเนี่ยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันก็เลยทำให้ดังขึ้นเขาก็อยากเห็นฟุตบอลไทยเนี่ยมีอาจจะไม่ต้องยุโรปก็ได้นะอาจจะแบบเป็นในญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรที่แบบเป็นระดับคีย์แมนนักเตะดังๆมาเล่นในลีกบนเรามันจะทำให้โด่งดังขึ้นนะแล้วเมนชั่นล็อบบี้ฟาวเลอร์แต่ฟาวเลอร์มาเราจะเลิกเล่นอยู่แล้วนะแต่ในแง่การตลาดถือว่าล็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ทำให้ไทยพรีเมียร์ลีกดังมากๆนะคือทุกคนก็จะรู้จักว่าทำไมล็อบบี้ฟาวเลอร์ไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกเพราะล็อบบี้ฟาวเลอร์นั้นมีแฟนเยอะอยู่แล้วใช่ค่ะคือการที่เราได้ตัวนักเตะมูลค่าของตัวนักเตะระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ฝีเท้าแต่มันอยู่ที่มูลค่าการดึงสื่อจากทั่วโลกมาด้วยสังเกตว่าเวลามีแมตช์จากต่างประเทศมาหรือว่ามีนักเตะสำคัญมาเมืองไทยเนี่ยสื่อก็จะแห่กันมาทำข่าวมากมายแล้วก็มันก็จะถูกเผยแพร่ไปมันก็สร้างมูลค่าให้กับในเรื่องของ exposure ของสื่อนะคะสำหรับในลีกนั้นๆหรือว่าในชนิดกีฬานั้นๆเองเนาะ So this question is Michael apart from the roles you are also a marketing and sponsorship expert as you help Manchester United to reach a $302 million deal with Nike what are the key factors to complete the deal It was a very big deal, £302 million, which is 15 billion baht, a big deal and still one of the biggest sponsorship deals in the world. It came about because you had
a great historic brand in Manchester United. Right. You had Nike, who were a big sports brand, but was second to Adidas in football. So the World Cup and all of the big football teams, Adidas was here, Right. Nike down here. So the timing was important. Nike said we want to be number one, and we have the vision to use Manchester United's reach into the rest of the world to make us the number one football brand, and we will spend as much money in buying those rights and then as much money in exploiting those rights wherever we can. So those were the key factors that led to the deal. For me as a lawyer doing the deal, Right. there were three key areas that were important. One was because Nike were paying so much money, they wanted everything, as much as they could get. Right. And so my job was to make sure they only got as little as possible and the rest was left with the club. The second thing was, back in 2001, we didn't know how technology would develop, how brands such as United would be able to exploit and get revenue. You know, who knew that they might be able to televise and distribute their own footage? So it was making sure that any developments in technology that would have resulted in money stayed with Manchester United. So that was my job, to make sure everything was kept there. And then it's now coming to the end of a 13-year partnership. A lot of time was spent saying what happens at the end, and we're going through that now. So will it continue as a partnership? Will it change? We'll just have to wait and see. ก็คุณไมเคิลบรัดเนี่ยก็เป็นคนที่เขาเป็นนักกฎหมายอยู่แล้วนะเขาจะรู้เรื่องข้อกฎหมายดีนะครับก็สามารถจะเจรจาให้ไนกี้นั้นมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับแมนยูเป็นพันล้านเลยนะใช่ค่ะ302 ล้านปอนด์302 ล้านปอนด์นะต้องขออภัยเมื่อกี้เป็น302 ล้าน US แล้วไม่ใช่นะ302 ล้านปอนด์ก็15,000 ล้านนะ302 US ดอลลาร์แต่ว่าประมาณ200 ล้านปอนด์ก็ประมาณ10,000 กว่าล้านใช่ไหมใช่10,000 กว่าล้าน10,000 กว่าล้านนะฮะไนกี้เซ็นกับแมนยูเมื่อ2001ค่ะไล่มานะฮะก็คือที่ทำได้เพราะว่าหนึ่งเป็นชื่อแมนยูอยู่แล้วนะแมนเชสเตอร์จะมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ใช่ค่ะถูกไหมฮะอันนั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งแบรนด์นะฮะอีกแบรนด์หนึ่งคือไนกี้ใช่ไนกี้ในเรื่องฟุตบอลเขาต้องยอมรับว่าเขาเป็นรองอาดิดาสอยู่แล้วถูกค่ะถูกแต่เขาต้องการที่เป็นรองแค่เฉพาะฟุตบอลนะฮะเฉพาะฟุตบอลแค่อาดิดาสเป็นรองไม่ใช่หมายถึงว่าฟุตบอลเมื่อกี้คุณไมเคิลบัตก็บอกแล้วคือต้องยอมรับว่าถ้าฟุตบอลเนี่ยอาดิดาสใช่ไหมไนกี้ก็จะอย่างนี้แต่ทำไงไนกี้จะขยับขึ้นมาลดแกปลดช่องว่างให้มาใกล้แน่นอนต้องมาจับกับแมนยูถูกไหมฮะซึ่งเป็นสโมสรอันดับหนึ่งตอนนั้นเป็นอันดับหนึ่งที่โด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะนั้นก็เลยมาเอา2แบรนด์นี้มาแมทช์กันนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะฮะการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของทีวีการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆแมนยูก็มีสเตชันเป็นของตัวเองด้วยเงินต่างๆเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้ร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนานะฮะทั้งคู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแมนยูอย่างเดียวคือไนกี้เองก็ต้องการจะมาลงทุนเงินก็เยอะมากนะฮะต้องการมาลงทุนในวงการฟุตบอลแล้วก็มาได้กับแมนยูแล้วตัวเขาก็มีส่วนสำคัญนะฮะในการเจรจาเพราะเขาเป็นนักกฎหมายเขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะนี่ก็เป็นที่ถามแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆอยากให้เห็นแค่ว่าเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองว่าในเรื่องของการสร้างมูลค่าหรือว่าในเรื่องของการดีลเรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยนี่คือมูลค่าของ1สโมสรเท่านั้นเองนะคะที่ยกตัวอย่างให้ดูถ้าบอกว่าในเกมในระดับทีมชาติของอังกฤษหรือว่าในสโมสรอื่นๆซึ่งมีเฉพาะพรีเมียร์ลีกนี่ก็20สโมสรมูลค่ามันมากมายมหาศาลนะคะก็อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นเท่านั้นว่าสำหรับ1สโมสรเนี่ยแค่1สัญญาสามารถได้มาเป็นระดับ10,000 ล้านนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นเมนสปอนเซอร์นะฮะ และอยากให้เห็นเป็นตัวอย่างนั่นเองว่า ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการพัฒนาฟุตบอลเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราพัฒนาทุกปัจจัยไปพร้อมๆกันเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่การยกระดับในเรื่องของเกมการเล่นอย่างเดียว แต่มันกำลังยกระดับในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไปด้วยได้หมดชนะหมดนะฮะคือเป็นการแข่งขันที่แน่นอนจะมีผู้ชนะและผู้แพ้ในเกมใช่ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะแต่ว่าสิ่งที่ได้ทำทั้งหมดเนี่ยทุกคนชนะหมดนะประเทศชาติชนะทุกสโมสร20สโมสรเนี่ยก็ชนะหรือเป็นร้อยๆเป็นหมื่นๆสโมสรก็ชนะประเทศชาติด้วยเดี๋ยวเรียนท่านผู้ร่วมเสวนานิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามนะคะอยากที่จะถามในเรื่องของการจัดการหรือการบริหารสมาคมหรือสโมสรฟุตบอลโดยที่อิงได้ทั้งเรื่องของการธุรกิจในเรื่องของกฎกติกามารยาทนะคะก็สามารถที่จะสอบถามขึ้นมาได้เขียนใส่กระดาษฝากน้องๆขึ้นมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยถามให้นะคะเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ร่วมเสวนาหลายๆท่านนี่ก็มีหูฟังอยู่แล้วนะคะมีคนแปลละเอียดให้เพราะฉะนั้นท่านที่อาจจะไม่ได้สวมหูฟังก็เราแปลคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะคะจริงๆนี่เป็นภาพกว้างๆนะฮะภาพกว้างๆรายละเอียดเจาะลึกนี่ก็ต้องคุยกันยาวชั่วโมง2 ชั่วโมงบนเวทีเสวนาเนี่ยไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะฮะแต่ให้เราเห็นภาพกว้างๆไว้ก่อนคือต้องเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนนะส่วนรายละเอียดก็ค่อยๆย่อยลงไปนะฮะมีไหมครับ Now back to general relations because in Thai Premier League lately we have a lot of conflict about the referee in the match. Some of them claim that the referee was deal or concerned with some match fixing, and we have a lot of fight in the stadium. You might see some of the clip or some of the news lately. So I would like to ask you what kind of let's say prevention should we take at the moment because it's quite urgent for us. It's not safe anymore in the stadium for some of the match. ถามตรงๆเลยละกันนะคะ เรียนท่านผู้ให้เกียรติว่าเลยบอกว่าในพรีเมียร์ลีกของไทยเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งเรื่องของการที่ผู้ตัดสินเนี่ยถูกกล่าวหาว่าล้มบอลบ้างหรือว่าฟิกซ์ผลการแข่งขันตัดสินไม่ยุติธรรมบ้างตรงนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่มีเรื่องของประสบการณ์ในการจัดการลีกที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านมาแล้วเนี่ยของเราบ้านเรา100 ล้านเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ยดูซิว่าจะมีประสบการณ์หรือว่าอะไรคือมาตรการที่เราควรเริ่มทำในปัจจุบันนะคะ In regard to the standard of refereeing and the impact that has on crowd behaviour, it's the Football Association's job to ensure that the level of professional training for its referees is such that it meets the requirements of the fans to know that the game is being audited and controlled in a fair and reasonable manner. England suffered greatly from crowd hooliganism, and this went on for a number of years. It requires a coordinated effort. It requires a coordinated effort between the police, the clubs, the FA, and the standard of training and stewardship, both inside the ground and outside of the ground. We in England have banned people for life for hooligan crimes. We remove their passports and don't allow them to travel to international matches. So successful has that process been, and Sir Dave has lived through it, but I can tell you now, we have a substantial increase in the number of females attending matches with young children because they feel safe, secure and benign. And both for the Thai FA and for any production organisation supporting them, the broader and wider that fan base, the better the product and the better the revenue. And the small amount of investment in training in terms of stewardship, police intelligence and police coordination is a brand building benefit. It's not a cost against the bottom line. And I'm sure that the English FA and I'm sure that others that have experienced these issues would be very happy to advise and help if that problem is becoming endemic in.
เชิญป๋าเลย ก็จริงๆแล้วนะคะก็คือถามท่านในพลริชเชตว่าสถานการณ์และการของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของไทยเนี่ยปัจจุบันก็อย่างปัญหาที่บอกไปแล้วนะคะท่านมีคำแนะนำอย่างไรท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับอังกฤษเองเนี่ยมันเคยมีปัญหานี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศหรือว่าเกิดขึ้นจากคนอังกฤษมันมีคนจากภายนอกเข้ามาทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาขอความร่วมมือนะคะจากทั้งสโมสรเองแล้วก็ในส่วนของตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเองแล้วก็ในจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อขอความร่วมมือในเรื่องอะไรในเรื่องของการที่สโมสรเองลงทุนในเรื่องของการข่าวนะคะให้มากขึ้นลงทุนในเรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้นถึงแม้ว่าใครจะมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลงทุนค่อนข้างเยอะก็ตามแต่สำหรับตัวของผู้บริหารเองแล้วเนี่ยการที่ทำให้สนามปลอดภัยการที่มีผู้หญิงหรือว่าเด็กเข้ามาชมเกมมากขึ้นหรือว่าการที่ทำให้ป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยลงทุนเท่าไหร่ก็คุ้มเพราะเมื่อมีความปลอดภัยเพราะเมื่อผลการแข่งขันเนี่ยเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมมันทำให้เกมสนุกแล้วพอเกมสนุกจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ลีกเนี่ยมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นมูลค่าที่เขาได้กลับมาในเรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยมันมากมายมหาศาลมากกว่ามูลค่าการลงทุนการจัดการสนามให้มีความปลอดภัยต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาตรการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจึงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสนามเนี่ยเรามีแค่ผู้ตัดสินที่คอยดูแลแต่ในเรื่องของสโมสรและในระดับของสมาคมเองเนี่ยดูแลทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสนามความร่วมมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็แน่นอนว่าทำให้เกิดในเรื่องของมาตรการนะคะแล้วก็บทลงโทษที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้คนที่จะก่อเหตุต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกลัวมีขั้นถ้ามาจากต่างประเทศก็คือขึ้น blacklist โคกับกระทรวงการต่างประเทศถึงขั้น remove passport ก็เคยทำมาแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เขาก็เล่าให้เราฟังแล้วสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยทาง FA อังกฤษเองก็บอกว่ามีความยินดีถ้าเกิดว่าจะมาขอปรึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้นะยินดีให้คำปรึกษาแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างจ้ะคนแต่ละชาติไม่เหมือนกันนะฮะต้องยอมรับว่าต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าอย่างอังกฤษหรือประเทศยุโรปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในเรื่องความคิดอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันไม่ใช่ง่ายนะคุณจิตยาถามเนี่ยถูกประเด็นนะแต่ว่าการแก้ไขจะค่อนข้างยากเอานะ Thailand only ก็มีบ้างบางอย่างเราต้องแก้เองบ้างก็มีคำถามจากด้านล่างก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจะถามใครดีนะครับ This is a very good question. How about in Thailand Premier League now? We have got the chairman and the owner from the politician. So in Thailand now we have got the owner and the chairman. He used to be a politician. Yeah. So this thing that is very conflictual, difficult to deal with. So it's totally different when you compare in England. The owner or the chairman is a businessman, But now in Thailand we have got a lot more politicians. First of all, we have rules to stop that happening because we have a rule called a fit and proper person, right? Who can be a director of a football club, right? Now, if you get a politician that owns a football club, but he mustn't have anything to do with the running of it or the fans or anything, because it's a very, very difficult situation because of the conflict of business interests and what have you. Right. So that is not a good thing to do. And what you should have is a rule that says, by all means, you can own a football club, but you can't run it, you can't take part in it, right? And you can definitely not have any fingers in any pies to do with the businesses that run it. ชัดเจนนะฮะต้องมีกฎ fit and proper person บุคคลที่เหมาะสมนะในการที่จะเป็น director ผู้บริหารนะตั้งแต่ director ไปนะจนถึง president หรือ chairman ต้องมีต้องมีแล้วเขาก็มองว่าอย่างที่อังกฤษเองนักการเมืองเนี่ยถ้าจะเข้ามาทำทีมมีปัญหาแน่นะในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่มันก็ถือว่าเขาเรียกว่าจำแนกแล้วนะโดยกฎและกติกา
มันเราต้องมีกฎคนแต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่เมื่อมาทำทีมก็อันดับแรกถ้าเรามีการแก้ข้อบังคับ เราขอแก้กันใหม่ดีกว่าอีกข้อหนึ่งที่มานะแล้วก็คุณลักษณะของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่อันนี้คือสำคัญเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างค่ะหมายถึงว่าประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้านะคะหรือว่ามีพัฒนาการในเรื่องของความเป็นฟุตบอลลีกอาชีพเนี่ยเรื่องกฎกติกาแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขายอมรับกันนะคะแล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างเหมาะสมอย่างส่วนในประเทศของเราก็ยังกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะในเรื่องของนักการเมืองที่เข้ามามีส่วนเกือบจะทุกเรื่องอะนะในประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่กันไว้ก่อนเขามีกฎมีข้อบังคับกันเอาไว้แล้วนะฮะก็คงต้องลุ้นกันต่อไปหรือเราเดินขบวนกันนี้ไม่ต้องนะใช่ครับอันนี้ข้อหนึ่งก็คือว่าเมื่อสัก2-3 ปีเมื่อสัก4-5 ปีแล้วก็มีเริ่มจะมีข้อบังคับเกี่ยวกับนักธุรกิจต่างชาติด้วยข้อหนึ่งนะมีคำถามอีกไหมฮะน่าสนใจนะคำถาม So this kind of thing is something involved with the third party ownership or not? I'm not quite understand about that. Can you give the explanation and give me an example of the third party ownership? Please, thank you. Yeah, third party ownership is essentially when a player is perceived to be belonging to an individual who's invested in his career. We have an expression in England that any one person can only have one master. And if you think this through, if I am, as a player, am owned by somebody else whose best interests of the sport and the club, and in terms of where Thailand is now, I'd like to remind people that fans support teams, they don't support individual players. They may have favourite players and they may find them exciting and watch them. But ultimately the loyalty is to the team, and the player's loyalty needs to be to the team. Many times third-party ownership, and it is legal in many countries in Europe, is benign and it creates no problem. But if I, as the owner of a player, decide to disrupt a team, it is very easy for me to do by insinuating transfer, by giving different instructions. And then there becomes a major transparency issue. What if I own 18 or 20 players playing in different teams in the same competitions coming up against, so I own the goalie in one team and the striker in another, but I don't own either team. I can have a disproportionate effect on that match. I could possibly corrupt that match. So I would strongly recommend, if the rules in Thailand are not set, that third-party ownership is banned as a matter of principle from the very beginning. And the other reason I say that is not merely the conduct of matches, but ultimately the revenues generated will be drawn out of the game into individual investors, and the opportunities for continued investment and growth diminish in proportion to third-party ownership. อธิบายไหมคะสักนิดละเอียดลึกซึ้งเรื่องของบุคคลที่3เนี่ยนะซึ่งจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมันต้องแยกออก2ประเด็นนะก็หนึ่งก็คือจะมาคอนโทรลคนไม่ได้แล้วก็เรื่องของสัญญาลึกซึ้งมากฮะเอาคุณจิตยาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเขามองในเชิงของตัวผู้เล่นด้วยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของ third party ownership เนี่ยมันมีอยู่ใน2กรณีในเรื่องของสโมสรส่วนหนึ่งนะคะที่มันมีผลทำให้เรื่องของการแข่งขันเนี่ยเป็นไปอย่างไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีการทุจริตกันเกิดขึ้นโดยช่วงแรกเนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องของตัวเพลเยอร์ก็คือว่าตัวนักเตะเองเนี่ยเขาบอกว่าในอังกฤษเนี่ยเขามีคำพูดคำหนึ่งว่าคนหนึ่งเนี่ยควรจะมีเจ้านายคนเดียวก็แปลว่าในถูกครับในส่วนของตัวผู้นักเตะเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้กับสโมสรเนี่ยแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าลืมว่า
คนที่จ้างเข้ามาให้เล่นกับสโมสรเนี่ยต้องมีความจงรักภักดีกับสโมสรแม้ว่าตัวเองจะเป็นสตาร์แต่อย่าลืมว่าแฟนที่ซัพพอร์ตเขาทั้งหมดนั้นไม่ใช่ซัพพอร์ตตัวเขาคนเดียวอาจจะเป็นนักเตะขวัญใจของใครหลายๆคนแต่อย่าลืมว่าทั้งสโมสรเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็คือด้วยแรงซัพพอร์ตของสโมสรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนักเตะเองถึงแม้ว่าจะเป็นสตาร์อย่างไรก็ตามถ้าไม่มีความจงรักภักดีกับสโมสรเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎกติกาของเขาเหมือนกันผิดจรรยาบรรณในอังกฤษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งที่เราเห็นว่ามีสตาร์บางคนไม่แฮปปี้กับสโมสรแล้วแอบดอดไปเจรจานู่นนี่หรือว่ามีเอเจนซี่มาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มองในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับสโมสรเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของสโมสรเองเนี่ยคงต้องให้พี่แจ็คกี้ว่าต่อก็มันไม่สามารถที่จะมีคือเจ้าของก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งแต่ละเจ้าของทีมนะฮะประธานสโมสรเจ้าของทีมเนี่ยก็เป็นได้แค่คนเดียวทีมเดียวมันเขาป้องกันไว้นะครับมันอย่างที่คุณจินยาบอกถ้าหากว่าหลายๆคนบางคนอาจจะเป็นเจ้าของทีมหลายทีมมันก็เดี๋ยวมีปัญหาแน่นะเรื่องของความไม่โปร่งใสในการแข่งขันส่วนเรื่องนักฟุตบอลเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกคือถ้าทำสัญญาแล้วก็แน่นอนครับคุณต้องอยู่ในสัญญานะครับแต่ว่าที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าในอเมริกาใต้หรือว่าในยุโรปตอนใต้เนี่ยนะฮะมันก็จะมีนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าของร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นปัญหานะครับซึ่งก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันพอมีเจ้าของร่วมยกตัวอย่างนักฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินาอะไรเงี้ยนะฮะอย่างคาร์ลอสเซเวสซึ่งมีเจ้าของร่วมเวลาจะซื้อจะขายกันก็ปวดหัวนะฟ้องกันไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เรื่องมือที่3เนี่ยไม่ใช่มือที่3 Third Party Ownership เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้นะครับทั้งในส่วนของสโมสรเองแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นนะฮะแน่นอนครับผู้เล่นก็ต้องมีสัญญาฉบับเดียวไม่ใช่มีเจ้าของร่วมหลายๆคนซึ่งปัญหาแน่นะฮะ I don't know who to throw this question to, but I really like to know how do you feel or it made any change because now a lot of Premier League club it's owned by foreign businessmen. It's quite different from it very starting or from its origin. It has changed a lot or the fan lost their faith or not. It has changed a lot, yes, because we were all local owners of football clubs. We were British businessmen that supported their local club. But as the brand has grown, it's enticed foreign ownership. Now, that can be a good thing because it helps you take your brand abroad. We have sort of 14 foreign owners owning Premier League clubs from the Emirates, from Russia, from America, from Thailand. We have an immense influx of foreign buyers. There's nothing wrong with that because the rules and the regulations within the league don't allow them to do anything because voting procedures and the constitution is written in such a way that it protects the integrity of the league. So yeah, foreign ownership can be good because it's enhanced our brand and it's taken us back into countries that makes it really good. We've been talking to Ponsak earlier on about the way we want to develop Siam Sport into an international brand, not just a Thailand brand, because it's important to the economy, it's important to employment, it's important to people that the country grows, and sport can help in all those attributes to make things happen. So yeah, foreign ownership can be a good thing. Do you have any different angles, General? Do you have any point of view the different? Okay. เดี๋ยวผมถามเรื่องหนึ่งนะคะคือว่าใน
ในฐานะที่เป็นคนอังกฤษเองเนี่ยรู้สึกแตกต่างหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรซึ่งปัจจุบันเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองเนี่ยมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมีเจ้าของเป็นคนต่างชาติเยอะเหลือเกิน 14 สโมสรในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ ใช่ค่ะจาก 20 นะตอนนี้เป็นเจ้าของเป็นต่างชาติจากรัสเซียจากตะวันออกกลางจากประเทศไทยก็มีด้วยนะเคยมีนะคะก็ถามว่าเป็นยังไงถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่ารู้สึกยังไงเขาก็บอกว่าแน่นอนมันคือเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะแต่ในเมื่อในเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าแนวคิดในการทำ business มันคงไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการคงไว้ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะว่าไม่ใช่หัวใจอะค่ะถึงคือ integrity ก็คือว่าในเรื่องของความสนุกสนานหรือว่าจิตวิญญาณของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยจำเป็นเองที่คงจะต้องคีปเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยคือในฐานะคนอังกฤษเองก็ถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็คือมองว่าในแง่ดีก็คือในเรื่องของพัฒนาการของลีกที่จะเกิดขึ้นของสโมสรที่จะเกิดขึ้นอันที่2ก็คือข้อดีก็คือในเรื่องของการที่จะโปรโมทลีกต่างๆเหล่านี้หรือว่าสโมสรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปในต่างประเทศทำให้มีฐานของแฟนบอลมากขึ้นมันดีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การสร้างฐานแล้วแฟนบอลก็ต้องยังยึดมั่นอยู่กับทีมแม้ว่าเจ้าของเนี่ยจะไม่ใช่คนอังกฤษนะฮะแต่สาระสำคัญก็อย่างที่คุณจินยาบอกแฟนบอลยังไงก็ต้องยึดมั่นซื่อสัตย์ในการติดตามเชียร์ทีมอันนี้สาระเลยนะสำคัญมากในส่วนที่วันนี้ที่เราประมวลได้ส่วนหนึ่งก็คือว่าจะเห็นเลยว่า FA เนี่ยจะในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยคือมองว่าทำอย่างไรให้ฟุตบอลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะคงไว้ซึ่งความเป็นกลางแล้วก็ต้องเรียกว่าเสน่ห์ของฟุตบอลเอาไว้ให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นในเรื่องของการที่สนุกสนานกับเกมการแข่งขันอย่างยุติธรรมมีความโปร่งใสมีความปลอดภัยมีสตาร์เข้ามาเป็น entertaining แล้วก็เป็น family activity ต่างๆเหล่านี้เป็นกิจกรรมของครอบครัวก็คือพยายามที่จะคงสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าปัจจัยต่างๆข้างนอกจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม It is in the same Michael Yeah, the important thing about the foreign owners right that have invested is the reason they've invested is because they want to be associated with the Premier League and the Premier League brand. Right. It lifts their status in their own country. Right. And it's a trophy for them. It's a source of great pride and enjoyment. Right. And so that's a good thing because as long as the Premier League is successful as a world brand, then they will continue to put money into those clubs. So not many of them are in to invest to take money out. They want to sustain it and put more money in because the reason for their investment is not to make money. They've already got enough money. It's to create status for themselves. Do you have any fit and proper rule for the owner and foreign owner? It's the same. It's the same test. The same test for all owners, wherever they're from. Yes. So, and applied, and policed as well. Right. I'm undertaking a job not for the Premier League, but for the Football League at the moment. Right. Investigating one director of one club who is not fit and proper, right. and so we are policing it and making sure that he's no longer able to take any part in the running of that football club. So yes, yeah, it's like ก็เสริมไมเคิลเสริมได้ชัดเจนนะฮะก็ต้องบอกว่า Very interesting attitude. I mean, some of us maybe think that if we own it by foreigners, let's say, we lost some identity of us. But in your attitude, what you have tell us lately, it's quite interesting for me indeed. It's a kind of things that you look at your brand that will never go. It's a global brand. This is a great attitude from Michael, you know that. ก็เลยจะบอกว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมที่ทางคุณไมค์เสริมมาคือว่าเขาไม่ได้มองว่าการที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในแบรนด์พรีเมียร์ลีกเนี่ยคือการกอบโกยเอาทรัพยากรของเขาออกไปแต่เขากำลังมองว่าการที่นักลงทุนเนี่ยขนเม็ดเงินมหาศาลมาลงทุนในสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันสำหรับบริษัทเหล่านั้น
เองแล้วเนี่ยมันคือรางวัลแห่งความสำเร็จมันคือโทรฟี่ที่เขาอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเม็ดเงินละหรือว่าการกอบโกยผลประโยชน์ออกไปเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากและบริษัทต่างๆนักธุรกิจข้ามชาติต้องการที่จะมาใช้แบรนด์พรีเมียร์ลีกเนี่ยทำให้ตัวเองสเตตัสฐานะภาพของตัวเองเนี่ยยิ่งดังมากขึ้นในเรื่องธุรกิจนะฮะคือสิ่งที่อังกฤษได้ก็คือเงินเข้ามาลงทุนถูกไหมฮะไม่ได้กอบโกยออกไปแล้วเงินจำนวนนี้เนี่ยเมื่อกี้เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ออกไปไหนแต่กลายเป็นว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการมูลค่าในเรื่องของการหาผลประโยชน์หรือว่า running business ปกติเนี่ยเขาได้เงินจำนวนขนาดนี้หรือว่าลงทุนขนาดนี้เนี่ยมันคงไม่คุ้มเท่าไหร่หรอกถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เขาได้โทรฟี่คือความภาคภูมิใจสำหรับบริษัทตัวเองในการที่เอาบริษัทตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับแบรนด์เชื่อมโยงกับพรีเมียร์ลีกได้นี่คือความภาคภูมิใจอันนี้คือสำคัญแล้วพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพิ่มเติมขึ้นเพื่อที่จะให้สโมสรเนี่ยที่เขาตัวเองโอนอยู่เนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันไม่ได้ออกไปไหนเขากำลังมองว่าในเชิงของนักกฎหมายเองเม็ดเงินกำลังมหาศาลที่ลงทุนครั้งแรกเนี่ยมันเพิ่มกลับเข้ามาอีกเรื่อยๆไม่ได้ออกจากประเทศนะเพราะตัวไมเคิลเองเขาก็เก่งเรื่องมาร์เก็ตติ้งด้วยนะเพราะก็เป็นนักกฎหมายมันก็หมายความว่านักธุรกิจข้ามชาติอย่างที่คุณจิตรญาพูดว่าเขาถ้าจะคาดหวังว่าจะมาได้กำไรจากการบริหารสโมสรฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเป็นไปได้ไม่ใช่เลยมันได้น้อยไม่ได้เยอะหรอกแต่สิ่งที่เขาเงินมาลงทุนมันคล้ายๆกับเป็นการเขาเรียกว่าใช้งบโฆษณาของบริษัทตัวเองในการที่มาเชื่อมกับแบรนด์อาจจะเป็นไม่นับแมนยูลิเวอร์พูลนะอาจจะเป็นทีมอื่นนะฮะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกที่ดังแล้วคนก็จะรู้จักเพราะคนจะดูตลอดนะเพราะถ้าดูทางตัวเลขเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ยเพราะนั้นถือว่านี่เป็นงบโฆษณาจิ๊บจ้อยมากที่นักธุรกิจข้ามชาติมาซื้อทีมฟุตบอลอังกฤษนะซึ่งเงินตัวไหนก็มาลงทุนเขาไม่ได้มองว่าพวกนี้จะกอบโกยเดี๋ยวฟังมุมมองของท่านเซอร์วิช Can I say to you that no matter who owns a football club, it will never lose its identity. If you own Manchester United, it wouldn't make one bit of difference. It would always be Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, because it's the identity of the club. The owner is the person who benefits. Take the Glazers who bought Manchester United. They paid an awful lot of money for it, a lot of money. Right. But now the Glazers are world famous people because as much as Manchester United is a fantastic brand, if you say to people, who owns Manchester United? They say the Glazer family. Right. Who owns Chelsea? Roman Abramovich. Right. The people that buy the clubs become great statues and great icons in name, but the club's identity will never ever change. Michael. Further to that, the important part is not the club. The club standing alone doesn't exist. It needs to be part of a league and it needs to be part of a football association. And provided the Thai nation controls and manages and governs those properly and efficiently and supported by the production values of those people marketing those products, there's no reason why the fan base will be eroded by foreign ownership. And one final point. You don't own a football club. There's something you just hold it for a short period of time. You hold the baton, right, and then in 10, 20, 30 years you may pass it on, and you try and pass on that baton in a better condition than when you received it. The ownership is with the fans and with the communities, and you just simply hold it for a period of time and then pass it on. ชัดเจนนะ คือแม้ว่าจะมีนักธุรกิจข้ามชาติมาซื้อทีมแต่ว่าอัตลักษณ์ตัวตนของทีมสโมสรไม่มีทางเปลี่ยนแน่ใช่ค่ะนักธุรกิจข้ามชาติอาจจะได้ชื่อเสียงโด่งดังอย่างตระกูลเกเซอร์ที่มาใช้เงินซื้อแมนยูอัตลักษณ์ของแมนยูก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเกเซอร์ดังขึ้นแต่ทีมแมนยูก็ยังอยู่ก็ในช่วงเวลาที่เขายังเป็นเจ้าของอยู่ค่ะก็ในเชิงของทางกฎหมายเองคุณไมค์ก็เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของสโมสรหรอกนะมันคือการเดินทางเข้ามาเพื่อบริหารแล้วก็โฮหุ้นเอาไว้ส่วนหนึ่งในจำนวนเวลาระยะหนึ่ง
หลังจากนี้5ปี10ปีเนี่ยเมื่อสโมสรพิจารณาว่ามีดีลที่ดีกว่ามีคนที่จะสามารถที่จะถือหุ้นได้ดีกว่าแล้วก็ทำบริหารสโมสรได้ดีกว่าสิ่งนี้ไอ้ไม้เนี่ยมันก็ถูกส่งต่อไปมันก็ไม่ได้อยู่ที่อีตาคนนี้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าฐานของแฟนต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกับที่ท่านในพลนะท่านบอกไว้ก็เช่นเดียวกันท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคลับเนี่ยไม่ได้อยู่ได้ด้วยลำพังแต่ว่าอยู่ได้ด้วยลีกอยู่ได้ด้วยการที่ทุกคนเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สร้างลีกให้เข้มแข็งการที่สโมสรเนี่ยสามารถที่จะทำตามแล้วก็เดินตามกฎกติกาต่างๆได้ต่างหากที่ทำให้ลีกมันคงอยู่แล้วไม่ว่าปัจจัยอื่นๆจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรความเป็นฟุตบอลของอังกฤษหรือว่าความยิ่งใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยมันยังคงอยู่ตลอดไปอันนี้เป็นแนวคิดน่าสนใจนะคะก็จริงๆก็เขามองไปอีกแบบหนึ่งเขามองไปอีกแบบหนึ่งไม่ได้มองว่าอย่างนักธุรกิจข้ามชาติมาซื้อทีมแล้วจะเสียหายไม่ใช่เป็นคนของกิจไม่ใช่นักธุรกิจข้ามชาติก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเป็นส่วนหนึ่งของลีกไม่ได้จะมายิ่งใหญ่หรือว่าจะมาเป็นตัวคอนโทรลลีกหรือจะเป็นตัวคอนโทรลสโมสรก็อย่างที่คุณจิตยาบอกถึงเวลาเขาอาจจะมันก็ต้องไปนะฮะอาจจะมีเจ้าของใหม่มาแต่ทีมยังอยู่ลีกยังอยู่แฟนบอลยังอยู่เหล่านี้ยังอยู่นะฮะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสำคัญคือเรื่องของกฎกติกาที่เราตั้งไว้อันนี้คือจุดสำคัญที่จะสามารถป้องกันสิ่งต่างๆหรือว่าการสูญเสียลีกอย่างที่เราหรือว่าการสูญเสียอัตลักษณ์ที่เรากังวลได้เพราะว่าในเชิงของการที่เป็น ownership เองก็เหมือนกันนะคะไมค์ก็บอกว่าการที่เลือกคนแล้วก็เขามี proper เขามีกฎด้วยก็ต้องเทสด้วยฮะเข้ามาก็มีการเขียนไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งแล้วอันนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะอิมพลายประยุกต์ไปใช้กับทุกอันที่เกี่ยวข้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะคะอยากจะฝากให้ท่านผู้ร่วมเสวนาในวันนี้ได้คิดได้มี attitude ใหม่ๆแล้วในทัศนคติในเรื่องของมุมมองการทำให้สโมสรหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศประสบความสำเร็จใช่ครับมันต้องเริ่มจากการที่เรามีเขาเรียกว่าถ้าเราจะพูดเป็นรถแมพมันก็คงจะกว้างไปแต่ว่าต้องมีหลักการเรามีหลักการไว้ก่อนแล้วก็เดินตามหลักการนั้นนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะว่าตัวหลักการที่จะไม่เปลี่ยนปรับได้แต่จะไม่เปลี่ยนนะฮะแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็จะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นลีกก็จะอยู่ได้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะไม่แน่ใจว่าหลายคนเป็นแฟนบอลหลายคนเป็นผู้บริหารสโมสรนะคะก็สิ่งสำคัญที่เขาเน้นย้ำก็คือว่าการสร้างการมีส่วนร่วมการสร้างให้ฐานของแฟนฟุตบอลมีความมั่นคงมีความจงรักภักดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะสามารถทำให้เกิดสิ่งต่างๆตามขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้เป็นแฟนบอลก็ทำหน้าที่แฟนบอลให้ดีนะคะ1ผลการแข่งขัน1แมตช์การแข่งขันไม่ได้เปลี่ยนอะไรทีมคุณก็ยังเป็นทีมรักอยู่แต่ถ้าไปตีกันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแน่ๆก็ถ้าตีกันก็จะต้องมาเข้าสู่กฎกติกามารยาทใช่ไหมก็ต้องโดนลงโทษนะตามกระบวนการนะฮะก็แค่นั้นเองคือมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมีความผิดพลาดเกิดก็ต้องแก้ไขนะฮะในเชิงของผู้บริหารสโมสรเองเชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะอย่างน้อยในเรื่องของมุมมองการบริหารรวมถึงแนวคิดหลักสำคัญเลยที่เป็นหัวใจของการทำพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ประสบความสำเร็จอย่างวันนี้นะคะ so it is maybe it's the last session do you have anything left to us to the audience or to the administrative staff of the club in Thai Premier League? Yeah, we have many groups from them, like staff coach. Anything to say? Apart from that you mentioned before, but I think it's much detailed on that. All we can say is that next season in the Premier League of Thailand, the television, the football will be much better. You'll have much more people watching it. It'll become more popular and you can only go and get better and better and better. And there's one or two people that are responsible for that. Right. And that's Ponsite sat down there of Siam Sports, Makudi, your Prime Minister. They're all responsible for making our product better and better and better. And on behalf of myself and the General, we'd like to thank Siam Sport and you, my love, and you, sir, for the kindness you've showed us today, and we wish you the very best of luck in the future.
Thank you very much Thank you so much for being with positive us. thinking and optimism. Okay, that's fine. Thank you very much. Thank you so much for all the information and all the ideas that you share with us today. It's very relevant and I think that it's very useful for all of us here as football fan and also some of the administrative staff here as well. Thank you so much. ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ คือท่านเซอร์ฝากไว้ทิ้งท้ายว่าท่านเซอร์เชื่อว่าฟุตบอลไทยจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนิยมหรือเรื่องของการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆนะครับ